สกินแคร์ตอนนั้นเหมือนจะใช้ทุกตัวที่หาได้แล้วอะทำไมเราใช้แล้วเราไม่เป็นเหมือนที่เขารีวิวเชื่ออินฟูก็แล้วหน้ามันก็ยังเหมือนเดิมอะไรเงี้ยหน้าดีขึ้นเยอะมากความผิดพลาดที่ใหญ่หลวงที่สุดของการใช้สกินแคร์ทุกวันนี้มันคืออะไรรู้ไหมทุกคนมันคือการที่เราอะไม่ได้มองสกินแคร์เป็นรูทีนมันอาจจะเป็นเพราะการตลาดก็ได้ที่บอกเราว่าตัวนั้นก็ดีตัวนี้ก็ดีตัวนู้นก็ดีมันก็ดีหมดนั่นแหละแต่ว่าเราไม่ได้คำนึงเลยว่าพอมันมาใช้ร่วมกันแล้วเนี่ยมันเหมาะกับผิวของเราจริงไหมแล้วส่วนผสมพวกนั้นเนี่ยมันเข้ากันได้จริงหรือเปล่าเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยมันคือการสังเกตผิวตัวเองมันคือการเรียนรู้ผิวตัวเองแล้วอิงว่ามันคือวินัยด้วยในการที่เราเลือกใช้สกินแคร์ที่เหมาะกับตัวเองไปเรื่อยๆเพราะสกินแคร์มันเป็นเกมระยะยาวครับมันไม่ใช่ fast fashionเพราะฉะนั้นการมีวินัยในการใช้สกินแคร์พวกนั้นอย่างสม่ำเสมอก็เป็นอีกหนึ่ง key success factor ของการที่มีผิวหรือว่าการที่มีรูทีนที่ดีเลยก็เลยเป็นที่มาของรายการใหม่หรือว่า playlist ใหม่บนช่องพลิกหลังกล่องเป็นรายการที่อยากที่จะชวนเพื่อนๆทุกคนที่เคยมีปัญหาผิวมาก่อนรักษาสิวยังไงก็ไม่หายเขาปรับเปลี่ยน mindset การใช้สกินแคร์ยังไงปรับเปลี่ยนการเข้าใจผิวตัวเองยังไงหวังว่าเรื่องราวพวกนี้เนี่ยจะเป็นแรงบันดาลใจเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นเพื่อนร่วมทางให้กับเพื่อนๆหลายๆคนที่กำลังเจอปัญหาพวกนี้อยู่นะครับเจอนี่แรกที่เราจะมาแชร์กันในวันนี้นะครับคนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาเคยท้อมากๆนะครับเขาเคยกลัวการใช้สกินแคร์เกือบเลิกใช้สกินแคร์ไปเลยซึ่งวันนี้เนี่ยเขาบอกว่าผิวของเขาดีขึ้นเยอะมากเลยนะครับแต่ว่าอิงก็ยังไม่เห็นเหมือนกันก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเขาปรับเปลี่ยนยังไงอะไรเป็นสิ่งที่ทำให้เขากล้าเป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีขึ้นอิงเชื่อว่าเรื่องราวของคนนี้เนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปชมเรื่องราวของเขากันนะครับชื่อ JR ค่ะอายุปีนี้22ย่าง23ค่ะตอนนี้เป็นบาริสต้าส่วนใหญ่ก็อยู่ร้านกาแฟทำงานบริการลูกค้าเนาะเราก็ต้องเจอลูกค้าโดยตรงเลยบุคลิกภาพกับหน้าตาก็มีส่วนสำคัญในการทำงานความสะอาดสะอ้านด้วยเพราะว่าเราทำอาหารให้ลูกค้าทานก็มีส่วนสำคัญสิวเม็ดแรกจำได้เลยไม่เรียกว่าเม็ดแรกดีกว่าเรียกว่าแผงแรก12ย่าง13ตอนนั้นก็เหมือนบวกกับว่าช่วงนั้นคือเรียนด้วยกิจกรรมด้วยกลางคืนอาจจะนอนดึกด้วยเริ่มใช้สกินแคร์ตามอินฟลูเอนเซอร์อย่างเงี้ยค่ะได้ขึ้นมาอีกเพียบเลยเป็นสิวตรงหน้าผากช่วงนั้นหน้าผากไม่มีที่เลยไม่เล็กๆเต็มไปหมดอะไรเงี้ยตอนนั้นข้างแก้มกับตรงหน้าผากเยอะณตอนนั้นความรู้สึกที่จำได้ก็รู้สึกแย่คือตอนนั้นหน้ามันไม่มีอะไรเลยแล้วพอแบบเราเริ่มใช้มันรู้สึกมันเยอะขึ้นรู้สึกแย่เป็นเพราะตัวเองทำตัวเองด้วยแหละอาจจะเชื่อคนอื่นง่ายไปอะไรเงี้ยตอนนั้นคิดในแง่บวกว่ามันอาจจะเป็นช่วงเปลี่ยนแปลงเป็นวัยรุ่นฮอร์โมนอาจจะมีผลต่อสิวที่ขึ้นด้วยแต่ว่าหลักๆรู้สึกเฟลกับสกินแคร์ที่ใช้ตอนนั้นมากกว่าทำไมเราใช้แล้วเราไม่เป็นเหมือนที่เขารีวิวอะไรเงี้ยใช้ตามที่เขาบอกหมดบางอินฟูที่เราดูก็เป็นหมอด้วยอะไรเงี้ยตามสเต็ปนี้ก็ซื้อตามหมดแต่ก็ไม่ได้ดีขึ้นพอมันเป็นเยอะขึ้นเหมือนด้วยวัยนั้นในหมู่เพื่อนส่วนใหญ่ไม่ค่อยเป็นพอเราเป็นคนมีสิวเราดูเป็นคนไม่สะอาดไปเลยเพื่อนเหมือนไม่เคยเห็นด้วยมั้งเป็นสิวอะไรเงี้ยเป็นสิวเยอะจังโดนคำแบบเนี้ยบ่อยมาชี้ว่าเนี่ยนะเป็นสิวนะพอจากประถมขึ้นมามต้นพอเปลี่ยนโรงเรียนใหม่เป็นเพื่อนใหม่ก็ยังจะทักเหมือนเดิมเฮ้ยแบบสิวมึงไม่มี3หัวเลยในเม็ดเดียวศึกษาสิวประเภทสิวบนหน้าเราคำที่จำได้จนถึงทุกวันนี้ก็คือมึงเป็นสิวอีกแล้วอะไรเงี้ยดูไม่สะอาดคือความรู้สึกตอนนั้นเราคงไม่ได้คิดอะไรแหละแต่ในใจมันก็กูรู้แหละว่ากูเป็นเพราะกูแบบดูหน้ากูทุกวันตอนเช้าไม่ต้องทักแบบนี้ได้ไหมแบบมันเสียเซลล์อะไรเงี้ยสกินแคร์ที่ตอนนั้นก็คือจะมีไม่แค่ดีกว่าค่อนข้างเยอะเลยเพราะว่าเหมือนจะใช้ทุกตัวที่หาได้แล้วมันตื่นเช้ามาก็คือจะใช้คลีนซิ่งก่อนอินฟู YouTube เช็ดหน้าตอนเช้าดีนะเหมือนเรานอนในห้องแล้วฝุ่นเยอะมลภาวะคลีนออกก่อนจะดีกว่าบางวันรักษาสิวและคลีนหน้าแล้วก็ทาเบนแซกตามก็ใช้โฟมล้างหน้าก็มีหลายตัวที่ใช้ตอนนั้นก็แอคเนเอทสำหรับคนเป็นสิวคือแบบบูมมากดีมากอะไรเงี้ยใช้เป็นโทนเนอร์ก็ใช้บูทวิซีบางวันก็จะสลับใช้กับเซรั่มวิซีของน้องฉัดด้วยแล้วก็เป็นตัวน้ำตบของ CA ต่อด้วยเซรั่มวิซีของบูธเหมือนกันแล้วก็เป็นครีมของบูธตอนนั้นก็ตบด้วยกันแดดตอนนั้นใช้ของมิซูมิคลีนซิ่งโฟมล้างหน้าโทนเนอร์น้ำตบเซรั่มครีมกันแดดทั้งหมด7ตัวตอนเย็นกลับมาเลยคลีนหน้าก่อนแล้วก็ทาเบนแซกคล้ายๆตอนเช้าแต่ว่าเบนแซกเนี่ยจะใช้ทุกเย็น15 นาทีคลีนหน้าล้างหน้าด้วยเคียโนตค่ะพอล้างหน้าปุ๊บก็คือจะเช็ดด้วยโทนเนอร์ก็ตามด้วยเซรั่มตอนนั้นใช้ไฮยาต่อด้วยใช้วิซีอีกแล้วก็จะตามด้วยพวก
sleeping mask เท่าที่จำได้ก็คือใช้ประมาณตั้งแต่ม.3 ถึงม.6 เลย3 ปีจริงๆฟังจากรูทีนของน้องนะครับก็คิดว่าเป็นรูทีนที่ขั้นตอนเยอะจริงๆนั่นแหละแล้วก็น่าจะเป็นอะไรที่เหนื่อยมากเข้าใจได้เลยว่าทำไมถึงท้อกับสกินแคร์แล้วก็เกิดความกลัวขึ้นมานะครับอย่างที่พูดอยู่เสมอเลยนะครับยิ่งเราเพิ่มขั้นตอนหรือว่าเพิ่มผลิตภัณฑ์เนี่ยโอกาสการแพ้การระคายเคืองก็ยิ่งเพิ่มสูงขึ้นและสิ่งที่อิงว่ามันร้ายกาจที่สุดของทั้งหมดนี้คืออะไรรู้ไหมเวลาที่เราเกิดอาการแพ้หรือว่าอาการระคายเคืองขึ้นมาเนี่ยเราไม่สามารถดูได้เลยว่าสิ่งนั้นมันเกิดจากอะไรเพราะว่าเราประโคมอยู่เยอะมากจริงๆรูทีนนี้เป็นรูทีนที่เหมาะสำหรับคนที่มีรอยสิวมากกว่าซะอีกส่วนที่น้องเจยาบอกว่าใช้ micellar water วันละ2 ครั้งเลยเนี่ยจริงๆก็อาจจะเป็นอะไรที่ไม่ได้จำเป็นการถูสำลีเยอะขนาดนั้นการใช้ควบคู่กับ cleanser ตอนเช้าตอนเย็นด้วยเนี่ยอาจจะเยอะเกินไปสำหรับผิวนะครับทำให้เกราะป้องกันผิวอ่อนแอแต่ก็เป็นตัวอย่างที่ดีแล้วกันว่าเมื่อสิ่งดีๆหลายๆอย่างมันเข้ามาอยู่ร่วมกันเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีก็ได้ความรู้สึกที่ใช้ก็เหมือนจะดีอะค่ะแค่เหมือนมันก็ไม่ได้ดีขึ้นแล้วก็บวกกับช่วงนั้นเข้าคลินิกด้วยก็ไม่ได้ใช้อะไรเลยนอกจากของหมอก็มีกดสิวก็รู้สึกว่าหน้ามันดีขึ้นเหมือนพอหน้ามันดีขึ้นแล้วเราก็ไม่อยากจะไปทำให้หน้าเรามันระบมก็พักพอไม่ไปเท่านั้นแหละมันก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมกูจะกลับไปใช้อีกดีไหมวะหรือกูจะเชื่อใครได้อีกไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าเหมือนกับว่าเชื่ออินฟูก็แล้วเชื่อ Google ก็แล้วเชื่อหมอก็แล้วหน้ามันก็ยังเหมือนเดิมอะไรเงี้ยก็เลยเกิดอาการแพนิคไม่อยากให้อะไรมาโดนหน้าเยอะๆแล้วหน้ามันล้าหน้ามันคงเหนื่อยเหมือนเรารักษาเราก็แบบรู้สึกเหนื่อยหน้าที่โดนสกินแคร์ก็คงจะรู้สึกแบบนั้นเหมือนกันถ้าเกิดให้อิงปรับเปลี่ยนรูทีนนี้ให้สำหรับน้อง JR นะครับตอนเช้าอิงจะล้างหน้าด้วย Acne Aid ข้ามขั้นตอนโทนเนอร์เซรั่มมอยส์เจอไรเซอร์ไปเลยนะครับไปที่กันแดดเลยอาจจะไม่ใช่กันแดดมิซูมิตัวนี้นะครับเพราะว่าคิดว่าสำหรับคนเป็นสิวเนี่ยอยากให้ใช้กันแดดที่ไม่กันน้ำจะดีกว่านะครับโอกาสการอุดตันจะน้อยกว่าการล้างออกก็จะง่ายกว่านะครับในตอนเย็นเนี่ยก็อาจจะใช้ตัวยาเบนโซเพอรอกไซด์ก่อนล้างหน้าได้นะครับล้างหน้าด้วย Acne Aid ตัวเดิมเลยก็ได้หลังจากนั้นถ้าเกิดผิวยังรู้สึกว่ารับการระคายเคืองได้อยู่เนี่ยก็ค่อยลงตัวโทนเนอร์กรดได้นะครับหรือตัวนี้อาจจะใช้เป็นวันเว้นวันก็ได้เหมือนกันหลังจากนั้นเนี่ยอิงจะหามอยส์เจอไรเซอร์ที่ไม่มีน้ำหอมที่เสริมเกราะป้องกันผิวมีเซรามายด์มีไฮ hyaluronic acid เพิ่มความชุ่มชื้นดีๆสักตัวหนึ่งนะครับแค่นี้เลยจบนะครับ2ขั้นตอนตอนเช้า4ขั้นตอนตอนเย็นซึ่งถ้าเกิดใช้รูทีนตามตรงนี้แล้วเนี่ยรู้สึกว่าผิวไม่ได้ดีขึ้นหรือว่าผิวแย่ลงกว่าเดิมเนี่ยเองก็แนะนำว่าให้รีบปรึกษาคุณหมอดีกว่านะครับอาจจะเป็นโรงพยาบาลผิวหนังหรือว่าคลินิกที่เราไว้ใจได้ใช้โฟมล้างหน้าของอิงกุค่ะแล้วก็เป็นมอยเจอไรเซอร์ของเคียนูดแล้วก็กันแดดเคียนูดแค่นั้นเลยตอนเช้าใช่ตอนเย็นกลับมาก็คือจะใช้โฟมล้างหน้าอิงกุเหมือนกันแล้วก็ใช้เป็นตัว sleeping mask บาโนบากิสกินแคร์ทั้งหมดก็วนอยู่แค่4ตัวใช่ก็รู้สึกว่าหน้ามันได้พักเพื่อนแนะนำมาว่าแบบเพื่อนใช้แล้วดีเหมือนตอนเป็นสิวก็คือไปปรึกษาเพื่อนเหมือนกันเพื่อนเมื่อก่อนหน้าก็มีปัญหาอย่างนี้เหมือนกันเพื่อนหน้าดีขึ้นทั้งเซตนี่แหละเพื่อนแนะนำมาหมดเลยเพื่อนแบบชอบดูรายการพลิกหลังกล่องได้รูทีนนี้มาก็ต้องปรับเปลี่ยนให้เข้ากับสภาพผิวหน้าเราด้วยใช่ก็คือแค่มีล้างหน้าลงบำรุงแล้วก็กันแดดก็รู้สึกว่าพอแล้วรูทีนใหม่ที่ปรับเปลี่ยนแล้วเห็นแล้วโล่งอกมากเห็นแล้วรู้สึกว่านี่แหละคือแนวทางที่ถูกต้องเขามาถูกทางมากๆแล้วนะครับแต่ก็แอบตกใจเหมือนกันนะว่าจริงๆแล้วแทบจะไม่ได้มีส่วนผสมอะไรที่รักษาสิวเลยนะมีแค่ตัวมาสบาโนบากิตัวนี้นะครับที่มี PHA แล้วก็มีส่วนผสมคุมมันอยู่บ้างตัวนี้ก็เป็นคลีนเซอร์ที่เท่าที่ได้ยินมาเนี่ยเป็นตัวที่อ่อนโยนมากเลยนะครับขอบคุณน้องเจอาถ้าเกิดใครระคายเคืองง่ายแพ้อยู่ตัวนี้ก็เป็นตัวที่เซฟมากๆเป็นเซฟโซนได้เลยนะครับสำหรับใครหลายๆคนมอยส์เจอไรเซอร์ตัวนี้ของ Clear Nose นะครับก็เคยรีวิวไปแล้วมีเซรามายด์หลายตัวนะครับช่วยเสริมเกราะป้องกันผิวอันนี้เป็นสิ่งที่อยากเห็นมากๆกำลังแบบกั้นหายใจอยู่เลยว่าน้อง JR จะหาส่วนผสมนี้ได้ไหมนะครับซึ่งน้องก็หาได้จริงๆคือเซรามายด์เนี่ยอย่างที่เพื่อนๆทุกคนน่าจะทราบกันดีแล้วนะครับมันช่วยเสริมเกราะป้องกันผิวได้ดีงานวิจัยชี้ว่าคนที่มีสิวเนี่ยจะมีเซรามายด์ในเกราะป้องกันผิวน้อยเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้สิวไม่หายสักทีนะครับก็ดีมากๆที่น้องหามาได้นะครับแล้วตัวนี้ก็มีเนื้อที่ค่อนข้างบางเบาด้วยนะครับเหมาะสำหรับคนที่อุดตันง่ายแล้วก็เป็นสิวตัวนี้ผ่านนะครับต่อไปเป็นกันแดดอันนี้เป็นกันแดดไม่กันน้ำซึ่งก็ดีมากๆนะครับเพราะว่าอย่างที่น้องเขาเล่าให้ฟังว่าไลฟ์สไตล์เขาจริงๆก็เหงื่อไม่ได้ออกเยอะมากอยู่ในห้องแอร์นะครับแล้วก็คนที่เป็นสิวเยอะๆเนี่ยการใช้กันแดดที่ไม่ได้กันน้ำก็สามารถล้างออกได้ง่ายโอกาสอุดตันก็จะต่ำอยู่แล้วนะครับส่วนผสมก็เรียบง่ายนะครับแล้วก็เนื้อก็บางเบาเหมาะสำหรับคนเป็นสิวนะครับอันนี้ก็คิดว่ามาถูกทางแล้วเช่นกันนะครับ
ตัวนี้น้องเจอาบอกว่าใช้แค่ตอนกลางคืนเท่านั้นนะครับใช้เป็น moisturizer ไปเลยซึ่งอิงว่าก็ถูกต้องมากๆเลยเช่นกันเพราะว่าเนื้อเขาบางเบาก็จริงแต่ว่าสำหรับคนผิวมันมากๆเนี่ยก็อาจจะเพียงพอแล้วเป็น moisturizer ได้เลยนะครับมีส่วนผสมของกรด AHA ตัว PHA นะครับแล้วก็มีสารสกัดที่ช่วยลดความมันในผิวได้ด้วยซึ่งก็เป็นหนึ่งในสาเหตุของการเกิดสิวเป็นตัวรักษาสิวที่อ่อนโยนมากๆแล้วก็ช่วยปลอบประโลมผิวได้ดีด้วยนะครับโดยรวมแล้วเนี่ยอิงก็ค่อนข้างแปลกใจนะว่ารูทีนเนี่ยจริงๆมีส่วนผสมน้อยลงมากๆแทบจะไม่ได้มีตัวไหนรักษาสิวแบบจึ้งๆเลยนะครับสิ่งที่คิดว่าเปลี่ยนแปลงไปในผิวของน้อง JR หรออย่างแรกเลยนะคิดว่าน่าจะระคายเคืองแล้วก็แพ้น้อยลงมากๆเลยผิวน่าจะสงบลงเยอะเลยนะครับพวกความแดงต่างๆเนี่ยอิงว่าอาจจะรวมถึงพวกรอยดำด้วยนะก็น่าจะลดลงนะครับอาจจะยังมีสิวอยู่บ้างเพราะว่าถ้าดูจากตรงนี้ยังไม่ได้มีพวกยารักษาสิวอะไรมากมายนะครับมีแค่ Active ช่วยคุมสิวเล็กน้อยผิวน่าจะแข็งแรงขึ้นแล้วก็มีความชุ่มชื้นมากขึ้นอาจจะมีความมันน้อยลงด้วยนะตื่นเต้นแล้วอยากเห็นหน้าน้องตอน after แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกับน้องกันเลยดีกว่าสวัสดีค่ะโอเคหน้าดีขึ้นเยอะมากขอบคุณน้อง JR มากเลยนะครับที่มาวันนี้อิงก็เป็นหนึ่งในคนแรกๆของรุ่นเหมือนกันที่เป็นสิวตอนนั้นจำได้เลยม.1 อ่ะแบบสิวขึ้นตรงจมูกแล้วก็แบบโดนเพื่อนล้อแล้วก็เพราะเพื่อนทุกคนก็ยังไม่เข้าใจว่าสิวคืออะไรไงแล้วเขาก็จะหาว่าเราสกปรกแล้วก็เขาก็จะแบบเรียกชื่อเรานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็แบบรู้สึกว่าเป็นเรื่องราวที่ทัชใจอิงมากเหมือนกันก็ขอบคุณ JR มากๆเลยที่แบบวันนี้กล้ามาแล้วก็มาแชร์เรื่องราวให้ทุกๆคนได้ฟังคือเมื่อกี้เนี่ยเห็นแค่ภาพ before แต่ว่ายังไม่ได้เห็นหน้า after ของน้อง JR แบบจริงๆเลยคือบอกเลยว่าตกใจมากตอนเดินเข้ามาเมื่อกี้คือหน้าเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากแบบจากรูปที่เห็นคือเหมือนคนละคนเลยอ่ะถ้าเกิดดูจากสกินแคร์นะครับก็เห็นได้ชัดเลยว่าน้องเจก็ลดใช่ไหมลดขั้นตอนลงเยอะมากรู้สึกว่าอันนี้เป็นหนึ่งในแฟกเตอร์ที่หลายๆคนมองข้ามในการรักษาสิวเนาะเพราะว่าจากประสบการณ์เองด้วยนะเวลาที่เราจะรักษาสิวเราก็จะต้องคิดแล้วว่าเฮ้ยเราต้องใช้อะไรถึงรักษาสิวใช่ไหมต้องเพิ่มตรงไหนต้องประคบแบบไหนใช้อะไรเช้าเย็นอะไรเงี้ยแต่ว่าเราไม่ได้หยุดคิดเลยว่าเฮ้ยหรือว่าจริงๆแล้วคำตอบมันคือการตัดออกไม่ได้การหามาเพิ่มใช่ปะอิงว่าอันเนี้ยเป็นจุดเปลี่ยนอย่างหนึ่งที่แบบอยากจะให้ทุกคนลองสังเกตไว้เลยเพราะว่าอิงเองก็ผิวดีได้เพราะว่าการตัดออกเหมือนกันแล้วของน้อง JR อิงว่าเป็น case study ที่น่าสนใจมากเป็นพิเศษเพราะว่ารูทีนใหม่ที่มีทุกวันนี้แทบจะไม่ได้มีส่วนผสม active รักษาสิวโดยตรงเลยแบบมันมีแค่ตัวบาโนบากิใช่ไหมตัวนั้นเป็นมาสที่มีกรด PHA กับกรด BHA แล้วก็มีตัวที่ช่วยลดความมันอยู่แต่ว่าในรูป before นะถ้าเกิดเห็นสิวระดับนั้นเนี่ยมีแบบเบนแซกมีวิตามิน A ดิฟเฟอรินอะไรอย่างนี้หรือเปล่าแต่ปรากฏว่ายังไม่ต้องใช้พวกนั้นเลยแค่ลดขั้นตอนสกินแคร์มาก็สามารถที่จะมีผิวที่สิวหายได้ขนาดนี้แล้วนะครับคือเป็นอะไรที่ Amazing มากเลยมันทำให้อิงคิดว่าเฮ้ยจริงๆผิวเรามันก็ฉลาดอยู่แล้วนะคือเราแค่อาจจะต้องหาสิ่งที่ทำงานร่วมกับมันเพิ่มความชุ่มชื้นปกป้องผิวจากแสงแดดรักษาเกราะป้องกันผิวเนี่ยแค่เนี้ยผิวก็สามารถทำหน้าที่เพื่อรักษาตัวเองได้แล้วจากประสบการณ์ของอิงเนี่ยก็เคยมียุคหนึ่งเหมือนกันที่ไม่กล้าใช้อะไรละจำได้เลยว่าแม้กระทั่งกันแดดที่หมอผิวหนังทุกคนก็บอกว่าต้องใช้ยังไม่กล้าใช้เลยเพราะว่าตอนนั้นผิวมันพังจนใช้อะไรก็แสบไปหมดใช้อะไรก็แบบแพ้ไปหมดอะไรเงี้ยดีมากเลยคือมันเหมือนเป็นการค่อยๆฟังผิวไปเรื่อยๆมั้ยอิงเป็นเหมือนกันเลยจำได้เลยว่าตัดออกเหมือนกันหมดเลยแล้วก็ค่อยๆฟังผิวไปเรื่อยๆว่าเติมทีละอย่างแล้วหลังจากนั้นดูซิว่าผิวรู้สึกขาดอะไรหรือว่าอะไรมากไปน้อยไปแล้วมาเติมเรื่อยๆแต่ว่าเป็นการเติมแบบมีเจตนาแล้วก็อย่างเข้าใจแล้วว่าผิวเรามันต้องการอะไรและไม่ต้องการอะไรใช่ไหมใช่เพราะว่าเหมือนก่อนหน้านี้ใช้หนักเกินไปหน้ามันก็อาจจะแบบพอแล้วไหมแค่นี้ก็พอแล้วใช่หน้ามันคงจะร้องขอแล้วมันก็เลยแบบแสดงออกมาในรูปของสิวหรืออะไรอย่างใช่ก็เลยหยุดพอรู้สึกว่าเท่านี้ก็เพียงพอแล้วนะหน้าคงไม่ได้ต้องการอะไรไปมากกว่านี้แล้วเป็นรูทีนที่วนอยู่แค่นี้ใช่แล้วน่าจะเป็นรูทีนที่ยั่งยืนด้วยไหมแบบใช้ต่อไปได้ยาวๆใช่อิงดูรูป before แล้วรู้สึกว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ Amazing มากเลยอยากฟังจาก JR เหมือนกันว่ามองรูปคนนั้นในวัยนั้นแล้วเรามองย้อนกลับมาเรามีความรู้สึกยังไงบ้างครับคือพอเห็นรูปตัวเองอันนี้คือรูปที่ถ่ายสิวตัวเองที่เหลืออยู่ในโทรศัพท์แบบรูปเดียวเลยไม่เคยเก็บรูปอื่นไว้เลยขนลุกเลยใช่เพราะว่าแบบรู้สึก
ไม่ชอบ เป็นเหมือนกันเลยเป็นเหมือนกันเลยทีมงานเพิ่งถามว่ามีรูปตอนที่เป็นสิวหนักๆไหมนี่แบบลบไปหมดแล้วถ้าไม่ได้ลบนะก็ไม่ได้ถ่ายตั้งแต่แรกเพราะว่ารู้สึกว่ามันทำไมแล้วก็ต้องทำอย่างนั้นกับตัวเองอะคือแค่เห็นตัวเองหน้ากระจกก็แบบจะร้องไห้เสียเซลล์สุดๆแล้วอะการที่จะต้องเก็บรูปไว้อีกมันเหมือนเป็นบาดแผลในใจที่กลับมาหลอกหลอนเราในอนาคตอะคนที่เป็นนะมันคือทั้งชีวิตเราเลยอะบางวันมันคิดอย่างอื่นไม่ได้แล้วนอกจากเรื่องสิวด้วยซ้ำอะเหมือนตอนนั้นก็คิดว่ามันคงจะไม่ได้ดีไปกว่านี้แล้วแหละตอนนั้นขนาดเป็นขนาดนั้นนะรูปแล้วยังรู้สึกแบบดีอะแบบมันไม่มีสิวแล้วอะเปลี่ยนมาได้ถึงตอนนี้ตรงนี้ดีขึ้นกว่าตอนนั้นอะก็คือดีมากๆแล้วอะไรเงี้ยแค่ความรู้สึกนะตอนนั้นกล้าที่จะลองกล้าที่จะปรับกล้าที่จะเปลี่ยนคนอื่นเชียร์อัพเราไม่เท่าเราเชียร์อัพตัวเองหรอกจริงเองว่าอันนี้เป็นอะไรที่สำคัญมากอย่าลืมแบบแม้กระทั่งในวันที่เรารู้สึกท้อมากๆอ่ะก็ให้กำลังใจตัวเองไว้แล้วก็ให้รู้ว่ามันมีทางออกนะถ้าเกิดเราแค่ต้องเปิดใจเราแค่ต้องมีความกล้าแล้วก็รู้จักผิวตัวเองรู้จักสิ่งที่เราใช้แบบมีเจตนาจริงๆครับคิดว่าเรื่องราวของ JR น่าจะเป็นกำลังใจดีๆให้หลายๆคนเลยทั้งกำลังใจทั้งแนวทางแล้วก็หลายๆคนที่ดูอยู่อิงเชื่อเลยว่าน่าจะเห็นตัวเองใน JR เหมือนกับที่อิงก็เห็นตัวเองในวัยเด็กใน JR เหมือนกันนะก็ขอบคุณ JR มากๆที่มาแชร์เรื่องราวให้พวกเราวันนี้นะคะขอบคุณมากๆเลยแล้วก็เข้าใจว่ามันเป็นเรื่องที่ยากต้องใช้ความกล้าการเหลือรูปอยู่ในโทรศัพท์แค่รูปเดียวอ่ะมันมีไว้เพื่อให้ดูจริงๆว่าเฮ้ยเราเคยเป็นแบบนั้นมาจริงๆอ่ะแล้วก็มันเป็นโมเมนต์ที่อาจจะรู้สึกโดดเดี่ยวมากๆในตอนนั้นก็เข้าใจว่าหลายๆคนที่ดูอยู่ก็อาจจะมีโมเมนต์แบบนั้นถ้าเกิดได้มาฟังเรื่องราวนี้ก็หวังว่าจะเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับก็ขอบคุณเจมากๆเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆร่วมทางทุกๆคนนะครับที่อาจจะติดตามกันอยู่นะครับก็หวังว่ารายการนี้จะเป็นกำลังใจดีๆให้ทุกคนได้นะครับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายถ้าใครมีเรื่องราวแบบนี้ก็มาแชร์กันได้ด้านล่างเช่นกันนะครับตอนนี้เราก็ยังเปิดรับสมัครใครมีเรื่องราวผ่านปัญหาผิวต่างๆมาแล้วก็อยากจะมาแชร์ก็คอมเมนต์มาได้ด้านล่างหรือว่าส่งอีเมลมาหาพวกเราได้เช่นกันนะครับข้อดีเลยอย่างแรกก็คือประหยัดเวลาประหยัดเงินแล้วก็หน้าเหมือนได้พักเหมือนเวลาเราแบบใช้สกินแคร์เยอะๆเหมือนคนทำงานหนักรู้สึกได้รีแลกซ์ผิวด้วยเวลาใช้อะไรน้อยๆพอใช้น้อยแล้วเห็นผลดีขึ้นก็รู้สึกอย่างนี้แหละคือโอเคละผิวหน้าชุ่มชื้นไม่แห้งเกินรอยลดลงแล้วก็การเกิดสิวใหม่น้อยลงรู้สึกว่าสิวเป็นสิวเม็ดใหญ่ๆเกิดน้อยเรารู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้นเวลาเราจะเปิดหน้าเหมือนปัญหาสิวมันก็ยังไม่ได้หายไปแบบ 100% แต่ว่าเรารู้สึกว่าเรารับมือกับมันได้ดีขึ้นแล้วก็อยู่กับมันได้แฮปปี้มากขึ้น